รื่องราวที่ผมจะเล่านั้นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพี่สาวของผมตัวผมเองชื่อนัทนะครับและพี่สาวของผมก็คือพี่แนนพี่สาวของผมเป็นคนสวยจะเรียกว่าสวยได้แม่มาก็คงไม่ผิดนักเพราะแม่ของผมนั้นเธอก็เป็นคนสวยเช่นกันทำให้พ่อของผมทั้งห่วงและห่วงแม่กับพี่แนนเป็นอย่างมากและมีหลายครั้งที่พ่อกับแม่จะทะเลาะกันบ่อยๆเรื่องที่แม่มีผู้ชายมาตามจีบแต่ถึงอย่างนั้นพ่อกับแม่ของผมก็ยังรักกันดีเพราะทั้งสองคนปรับความเข้าใจกันอยู่เสมอส่วนพี่สาวของผมนั้นพ่อเองก็ทะเลาะด้วยบ่อยเหมือนกันเพราะชอบมีหนุ่มๆทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่แวะเวียนมาแจกขนมจีบอยู่บ่อยๆจนทำให้คนในหมู่บ้านชอบบอกกับพ่อของผมอยู่เสมอว่าให้ระวังถ้าห่วงลูกสาวมากเกินไปอาจจะทำให้พี่สาวของผมเก็บกดได้พ่อผมเองก็ชอบเก็บเอาเรื่องนี้มาคุยกับแม่และผมอยู่บ่อยๆเพราะเขาเป็นห่วงไม่อยากให้พี่สาวของผมต้องเสียใจหรือถูกใครทำร้ายพ่อผมจึงย้ำกับผมเสมอว่าผมต้องดูแลและปกป้องพี่สาวของผมให้ดีซึ่งผมก็ทำตามที่พ่อบอกมาโดยตลอดและด้วยความที่อายุของผมกับพี่แนนไม่ได้ห่างกันมากเลยทำให้ผมกับพี่แนนค่อนข้างจะสนิทกันหลังจากที่พี่แนนเรียนจบม.6 และเข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยในกรุงเทพได้ไม่นาน2 ปีหลังจากนั้นผมก็ตามไปเรียนอยู่ที่เดียวกันกับพี่แนนซึ่งทำให้ผมได้รู้ว่าพี่สาวของผมนั้นเธอมีแฟนแล้วและไม่อยากจะให้พ่อกับแม่รู้ผมเองก็ไม่ได้อยากจะโกหกพ่อกับแม่แต่ก็พอจะเข้าใจว่าทำไมพี่แนนต้องปิดบังยังไงพี่แนนก็ต้องระวังนะผมเป็นห่วงพ่อบอกให้ผมดูแลพี่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาผมต้องโดนพ่อว่าแน่ๆผมย้ำกับพี่แนนแทบจะตลอดเวลาว่าผมนั้นเป็นกังวลมากแค่ไหนเพราะพี่ท็อปแฟนของพี่แนนนั้นเป็นคนที่หน้าตาดีและค่อนข้างมีฐานะมีผู้หญิงเข้ามาหาค่อนข้างมากและหลายครั้งเหมือนกันที่ผมบังเอิญเจอพี่ท็อปกำลังมีท่าทางสนิทสนมกับผู้หญิงคนอื่นๆในมหาวิทยาลัยอยู่บ่อยๆแต่ก็ไม่อยากจะบอกให้พี่แนนรู้เพราะกลัวว่าแกจะเสียใจผมเลยทำได้แค่คุยกับพี่ท็อปแบบตัวต่อตัวผมขอนะพี่ถ้าพี่ไม่ชอบพี่ผมแล้วก็เลิกกันไปอย่าทำให้พี่ผมเสียใจเลยไอ้นัทกูไม่ทำให้พี่มึงเสียใจหรอกที่มึงเห็นก็เพื่อนกันทั้งนั้นคำพูดของพี่ท็อปนั้นเชื่อไม่ได้ผมรู้ดีเพราะสิ่งที่แกพูดก็แค่ต้องการจะปัดความรำคาญจากผมไปก็เท่านั้นแล้วสุดท้ายสิ่งที่ผมกลัวมาตลอดมันก็เกิดขึ้นพอช่วงใกล้สอบพี่แนนมาหาผมที่หอพักพี่สาวของผมร้องไห้ฟูมฟายหนักมากจนเพื่อนร่วมห้องของผมต้องออกจากห้องไปเพราะคิดว่าผมน่าจะมีปัญหาส่วนตัวกับที่บ้านผมได้ฟังเรื่องราวทุกอย่างจากพี่แนนแล้วก็ยิ่งรู้สึกผิดที่ไม่ดูแลพี่สาวของตัวเองให้ดีตามที่พ่อบอกเอาไว้และหลังจากวันนั้นพี่แนนก็เลิกกับพี่ท็อปไปแต่สิ่งที่พี่ท็อปทิ้งไว้กลับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้มีใครตั้งใจจะให้เกิดนัทพี่คิดว่าพี่ท้องผมตกใจกับสิ่งที่ได้ยินเป็นอย่างมากในใจมีแต่ความกังวลและความกลัวเกิดขึ้นว่าถ้าพ่อกับแม่รู้เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรและอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นที่พี่สาวของผมจะเรียนจบแล้วพี่แนนท้องกับพี่ท็อปเหรอผมถามออกไปด้วยความกังวลทั้งที่รู้คำตอบอยู่แล้วแต่ก็อยากจะย้ำให้แน่ใจว่าที่ตัวเองคิดนั้นถูกพี่ไม่แน่ใจอะคำตอบของพี่แนนยิ่งทำให้ผมตกใจมากกว่าเดิมและความจริงบางอย่างมันก็ถูกเปิดเผยออกมาว่าจริงๆแล้วนั้นพี่ท็อปเป็นคนที่รักพี่แนนมากแต่เป็นเพราะพี่แนนเองที่เป็นคนไม่ซื่อสัตย์ใครเข้ามาคุยมาหยอกก็เล่นด้วยไปหมดจนทำให้พี่ท็อปเริ่มไม่พอใจและทำอย่างพี่แนนบ้างแต่สุดท้ายพี่ท็อปก็เลิกทำไปเพราะไม่ใช่นิสัยของตัวเองผมที่ได้รู้อย่างนั้นแล้วก็ยิ่งรู้สึกผิดมากกว่าเดิมได้แต่คิดในใจ
ว่าไม่รู้เวรกรรมอะไรถึงทำให้เรื่องแย่ๆแบบนี้เกิดขึ้นได้ผมตัดสินใจคุยอย่างจริงจังกับพี่แนนว่ายังไงเราก็ต้องบอกพ่อกับแม่เพราะถ้าเอาเด็กออกก็คงจะไม่ดีนักถึงแม้จะไม่ตั้งใจแต่เขาก็ไม่รู้อะไรด้วยไม่ควรให้เขาต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้ผมถามพี่แนนออกไปว่าคิดว่าในท้องนั้นเป็นลูกของใครพี่แนนก็ได้แต่อ้ำอึ้งไม่พูดอะไรออกมาจนผมขยันขยอมากเข้าพี่แนนจึงยอมบอกว่าผู้ชายคนล่าสุดที่พี่แนนมีความสัมพันธ์ด้วยก็คือรุ่นพี่ในชมรมเดียวกันนั่นคือพี่คมผมเลยบอกกับพี่แนนว่าให้ลองไปคุยกับพี่คมดูไหมว่าพี่แนนท้องกับเขาจะได้ให้เขาช่วยรับผิดชอบไม่จำเป็นต้องแต่งงานหรืออยู่ด้วยกันก็ได้นะพี่แนนผมว่าอย่างน้อยๆก็ให้เขาช่วยดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับสายเลือดของเขาเองบ้างเพราะผมบอกพี่แนนไปอย่างนั้นพี่แนนถึงได้ยอมไปคุยกับพี่คมและเรื่องที่น่าแปลกใจมากกว่าที่หวังไว้มันก็เกิดขึ้นครับเมื่อพี่คมยินดีรับผิดชอบทุกอย่างและบอกว่าเขาชอบพี่แนนมานานมากแล้วเขายินดีแต่งงานดูแลรับผิดชอบพี่แนนและลูกซึ่งถือเป็นความโชคดีที่เกิดขึ้นมากๆถึงแม้จะเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากในตอนที่บอกพ่อกับแม่แต่เพราะพี่คมดูเป็นคนจริงจังและตั้งใจทำงานเพื่อดูแลพี่แนนจริงๆพ่อกับแม่ผมถึงยอมอ่อนให้กับพี่คมหลังจากพี่แนนคลอดลูกออกมาได้เดือนหนึ่งทั้งสองคนก็แต่งงานกันพี่แนนกลับไปเรียนให้จบตามปกติส่วนพี่คมที่เรียนจบแล้วก็ออกไปทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวทุกวันส่วนหลานชายของผมที่ชื่อเจ้าเนมก็น่ารักขึ้นทุกวันและโตเร็วมากๆจนบางครั้งผมเองก็แปลกใจกับพัฒนาการของมนุษย์ที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วขนาดนี้จนเจ้าเนมอายุได้1 เดือนก็มีอาการงอแงและร้องไห้ออกมาบ่อยๆจนไม่เป็นอันทำอะไรทุกคนต้องมาช่วยกันปลอบช่วยกันดูแลทั้งกลางวันและกลางคืนแต่เจ้าเนมก็ร้องไห้ไม่ยอมหยุดจนต้องพาไปหาหมอซึ่งคุณหมอได้ทำการรักษาไปตามอาการแต่ก็ไม่ดีขึ้นจนกระทั่งช่วงบ่ายของวันหนึ่งที่ผมนั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ในห้องก็ได้ยินเสียงพี่แนนตะโกนเรียกเจ้าเนมดังไปทั่วบ้านเนมอยู่ไหนลูกเนมเสียงของพี่แนนดูตื่นตระหนกมากผมเลยรีบออกจากห้องไปดูและถามว่าเกิดอะไรขึ้นพี่แนนบอกกับผมว่าเนมหายไปได้ยินอย่างนั้นแล้วก็ทำให้ผมตกใจมากพอถามไปถามมาพี่แนนก็บอกว่าแกลุกไปเข้าห้องน้ำแค่แป๊บเดียวกลับมาอีกทีก็ไม่เห็นเจ้าเนมแล้วแนนจะพาลูกไปไหนแนนเสียงแม่ดังเอะอะโวยวายอยู่หน้าบ้านผมกับพี่แนนจึงรีบวิ่งออกไปก็เห็นแม่เดินออกไปที่หน้าบ้านด้วยท่าทีลุกลี้ลุกลนแม่จะไปไหนแม่ผมหันกลับมามองตามเสียงเรียกทันทีก่อนจะเห็นว่ามีรถกระบะคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วผ่านหน้าแม่ผมไปแค่นิดเดียวผมรีบวิ่งไปหาแม่ที่หน้าบ้านซึ่งแม่ก็มีอาการขาอ่อนด้วยความตกใจก่อนที่พี่แนนจะเข้ามาช่วยพยุงแม่อีกแรงและก่อนที่จะเดินมาถึงประตูหน้าบ้านจู่ๆพวกเรา3 คนก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ซึ่งพี่แนนก็มั่นใจมากว่านั่นคือเสียงของเจ้าเนมแกเลยบอกให้ผมดูแลแม่ไปก่อนส่วนแกก็รีบวิ่งเข้าไปในบ้านเพื่อหาเจ้าเนมแล้วก็เจอจริงๆเจ้าเนมนอนร้องไห้อยู่ที่เดิมทั้งที่ก่อนหน้านี้ผมและพี่แนนช่วยกันหาทั้งบ้านซึ่งหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอผมพยุงแม่ที่มีอาการเวียนหัวและอ่อนแรงเข้ามานั่งพักในบ้านได้ไม่นานพี่แนนก็อุ้มเจ้าเนมมาหาทุกคนมีสีหน้าไม่ดีนักไม่เว้นแต่เจ้าเนมที่ยังมีอาการสะอึกสะอื้นอยู่พี่ไม่สบายใจเลยรู้สึกไม่ดียังไงก็ไม่รู้พี่แนนพูดขึ้นผมหันไปมองแม่และถอนหายใจออกมา
ก่อนจะหันไปมองพี่แนนที่กำลังอุ้มเจ้าเนมอยู่สงสัยจะมีคนอยากมาเอาไปแม่ของผมพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูแล้วหมดแรงและพอเริ่มมีอาการดีขึ้นแล้วแม่ผมก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้นี้แกเห็นพี่แนนอุ้มเจ้าเนมออกไปที่หน้าบ้านแต่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่หันแกเลยจะวิ่งตามออกไปโชคดีที่ผมมาเรียกเอาไว้ก่อนไม่อย่างนั้นถ้าแกไม่ทันมองก็อาจจะถูกรถกระบะที่ขับมาด้วยความเร็วคันนั้นชนเอาก็ได้พี่แนนบอกให้ผมช่วยอุ้มเจ้าเนมแทนเพราะแกรู้สึกไม่ค่อยมีแรงเหมือนกันผมอุ้มเจ้าเนมไว้ด้วยความเป็นห่วงเพราะถ้าเป็นอย่างที่แม่พูดจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างมากเพราะเราไม่อาจรู้ได้เลยว่าสิ่งลี้ลับต่างๆเหล่านั้นคืออะไรและจะมาหาเราตอนไหนพี่แนนตัดสินใจเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พี่คมฟังซึ่งแกก็บอกกับพี่แนนว่าอาจจะเป็นเพราะเหนื่อยๆเพลียๆกันเลยทำให้เห็นอะไรผิดแปลกไปหรือคิดกันไปเองนั่นแหละพี่แนนก็พยายามจะคิดให้ได้แบบนั้นแต่สุดท้ายแล้วเรื่องราวบางอย่างที่เกิดขึ้นก็ทำให้ชัดเจนมากว่ากำลังมีสิ่งลี้ลับบางอย่างตั้งใจจะเอาเจ้าเนมไปจากพวกเราในคืนเดียวกันกับที่เกิดเรื่องเมื่อตอนกลางวันพี่แนนและพี่คมที่นอนอยู่ภายในห้องกับเจ้าเนมที่นอนอยู่ในเปลของตัวเองก็ต้องตกใจตื่นขึ้นเพราะเสียงร้องงอแงของเจ้าเนมเสียงร้องไห้นั้นดังมากจนทำให้ผมเองก็ตื่นเช่นกันผมเดินออกมาจากห้องนอนกะว่าจะไปเปิดทีวีดูเพื่อกล่อมให้ตัวเองง่วงสักหน่อยแต่พอออกมาจากห้องได้ผมก็ต้องตกใจขาแข็งจนก้าวเท้าไม่ออกเพราะมีร่างดำๆร่างหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าห้องของพี่แนนกับพี่คมมันหันมามองผมทันทีที่ได้ยินเสียงประตูเปิดออกก่อนจะลอยเลื่อนหายเข้าไปในกำแพงผมทั้งขนลุกและรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวร่างดำๆร่างนั้นมีลักษณะคล้ายกับผู้หญิงซึ่งผมกลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูกนัทเป็นอะไรพ่อของผมที่เดินออกมาจากห้องของตัวเองทักผมก่อนที่ผมจะได้สติไม่นานแม่ก็เดินออกมาจากห้องด้วยผมเลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้แม่ฟังแม่และพ่อที่ได้ฟังอย่างนั้นแล้วต่างก็พากันเชื่อสุดใจว่ามีบางอย่างที่น่ากลัวอยู่ด้วยและด้วยความเป็นห่วงพ่อของผมจึงพาครอบครัวของตัวเองไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีในคืนนั้นทันทีเมื่อเราเดินทางไปถึงอาจารย์ท่านนั้นก็พูดบางสิ่งบางอย่างออกมากูไม่ให้มึงเข้ามาอีผีท้องกลมผมและครอบครัวที่ได้ยินอย่างนั้นต่างก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันทีและเสียงร้องไห้งอแงของเจ้าเนมก็ดังขึ้นอีกครั้งมันตามมึงมาอาจารย์ท่านนั้นหันไปชี้หน้าใส่พี่คมที่ยืนห่างจากผมไปไม่เท่าไหร่ทุกคนต่างสงสัยว่าทำไมอาจารย์ที่พวกเรามาหาถึงพูดใส่พี่คมแบบนั้นอะไรไปทำอะไรไว้มึงไปทำอะไรใครพ่อผมที่ใจร้อนไม่รอฟังอะไรให้กระจ่างก็พุ่งตัวเข้าไปหาพี่คมทันทีพาเด็กไปข้างในส่วนพวกมึงไปกับกูอาจารย์ท่านนั้นบอกให้พี่แนนและแม่ของผมเข้าไปรอที่ข้างในบ้านซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นสำนักของแกก่อนที่จะบอกให้พี่คมพ่อและผมตามแกไปที่เรือหลังเล็กซึ่งอยู่ห่างออกไปเมื่อไปถึงอาจารย์แกก็เริ่มสวดอะไรบางอย่างออกมาทันทีแล้วจู่ๆท่าทางของพี่คมก็เปลี่ยนไปแกหน้าซีดและบอกว่ารู้สึกหนาวมันแค้นมึงมากมันทำอะไรมึงไม่ได้มันก็เลยจะทำลูกของมึงไงและความจริงเบื้องหลังของการทำดีทั้งหมดของพี่คมก็ถูกเปิดเผยขึ้นว่าช่วงที่พี่แนนยังท้องอยู่พี่คมก็ไปมีสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่นเหมือนกันแต่แกทำไปก็เพราะระบายความอยากเท่านั้นไม่ทันได้คิด
ว่าผู้หญิงจะเกิดตั้งท้องขึ้นมาซึ่งแกก็พาไปเอาออกแบบถูกกฎหมายโดยอ้างว่าไม่พร้อมและพี่ขมก็ตีตัวห่างจากผู้หญิงคนนั้นทันทีสุดท้ายแล้วเธอก็รู้ว่าพี่ขมมีครอบครัวอยู่แล้วเลยช้ำใจจนฆ่าตัวตายในที่สุดพี่ขมรู้ดีอยู่แก่ใจว่าผู้หญิงคนนั้นจากไปเพราะตัวแกเองแต่ก็ไม่เคยคิดที่จะไปไหว้หน้าศพเพื่อขอขมาผู้หญิงคนนั้นเลยอีกทั้งในตอนนั้นพี่แนนก็เพิ่งจะคลอดใหม่ๆจึงทำให้แกลืมเรื่องพวกนี้ไปทางออกที่ดีที่สุดก็คือการให้พี่คมบวชเพื่อเป็นบุญและกุศลให้กับวิญญาณที่อาฆาตแค้นและข้อห้ามก็คือไม่ให้พี่คมพบกับพี่แนนและเจ้าเนมจนกว่าจะครบกำหนดบวชซึ่งอาจารย์ท่านนั้นก็กำหนดให้เวลามากถึง10 ปีเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแบบนี้แหละครับทุกคนที่ได้ฟังแล้วก็คงจะคิดเหมือนผมใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วคนเรามักมีความลับและมีความผิดปกปิดเอาไว้เสมอและเมื่อถึงเวลานั้นความลับมันก็จะเปิดเผยของมันเองโดยที่เราไม่ต้องพยายามไปขุดคุยอะไรเลยยังไงเสียก็หมั่นทำความดีกันเข้าไว้จะได้ไม่มีใครเดือดร้อนดีกว่านะครับสวัสดีครับ